ทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะมองไปที่อียิปต์อินเดียกรีกหรือแม้แต่ไทยแทบทุกอารยธรรมบนโลกล้วนมีเทพเจ้าแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือมนุษย์เราเริ่มมีเทพเจ้าขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ 10,000 ปีก่อนโลกนี้ยังไม่มีซุสยังไม่มีพระอินทร์ยังไม่มีโอซิริสและยังไม่มีเทพองค์ใดเลยในจักรวาลแล้วอะไรที่ทำให้มนุษย์ธรรมดาเริ่มสร้างตัวแทนของพลังเหนือธรรมชาติขึ้นมาเพื่อจะหาคำตอบวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในวันที่มนุษย์เพิ่งหยุดเร่ร่อนวันที่หมู่บ้านเริ่มถือกำเนิดและในวันที่ความเชื่อกำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลยินดีต้อนรับสู่ Just Law ที่ทุกคำถามคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาคำตอบนานนับหมื่นปีมนุษย์เราใช้ชีวิตเหมือนกันมาโดยตลอดพวกเขาร่อนเร่ไร้บ้านไร้เมืองไร้อาณาจักรและไม่มีศาสนาที่เป็นระบบอย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันวงจรชีวิตทั้งหมดของบรรพบุรุษเรามีเพียงการเดินตามฝูงสัตว์และออกล่าเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆจนกระทั่งเมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อนยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลงโลกเริ่มอบอุ่นขึ้นและมนุษย์ก็ค้นพบความลับบางอย่างที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสายพันธุ์เราไปตลอดกาลนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ไม่ต้องออกเดินทางติดตามฝูงสัตว์อีกต่อไปพวกเขาเริ่มตั้งถิ่นฐานเพาะปลูกเกิดการสะสมอาหารครอบครัวขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นชุมชนที่มีคนนับร้อยนับพันอาศัยอยู่ร่วมกันทว่าเมื่อผู้คนมากมายที่ไม่ใช่ญาติสายเลือดเดียวกันต้องมาอยู่รวมกันคำถามใหม่ก็เกิดขึ้นอะไรจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้คนแปลกหน้านับร้อยนับพันยอมร่วมมือกันโดยไม่ทะเลาะกันเองในปีคริสตศักราช 1994 นักโบราณคดีชาวเยอรมันคลาอุส ชมิดต์ได้เริ่มขุดค้นเนินเขาแห่งหนึ่งในตุรกีและสิ่งที่เขาขุดพบใต้ชั้นดินก็สั่นสะเทือนวงการประวัติศาสตร์โลกจนถึงปัจจุบันมันคือเกอร์เบกลีเทแพร์วิหารหินที่เก่าแก่กว่า 11,500 ปีสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นก่อนสโตนเฮนจ์ในอังกฤษหลายพันปีและเก่าแก่กว่าพีระมิดกิซ่าแห่งอียิปต์เสียอีกครับแต่สิ่งที่ทำให้เกอร์เบกลีเทเพน่าทึ่งมากก็คือหลักฐานทางโบราณคดีที่ชี้ว่าผู้คนที่สร้างวิหารแห่งนี้ยังไม่ใช่ชาวนาเต็มตัวพวกเขายังคงเป็นเพียงพรานล่าสัตว์และคนเก็บของป่าคำถามคือถ้าเมืองยังไม่เกิดและสังคมเกษตรกรรมยังไม่สมบูรณ์แล้วใครสร้างวิหารขนาดมหึมานี้คลาอุส ชมิดต์จึงได้เสนอทฤษฎีที่สั่นคลอนตำราเรียนเดิมว่าบางทีมนุษย์ไม่ได้สร้างวิหารเพราะเรามีเมืองอยู่แล้วแต่เป็นความเชื่อและพิธีกรรมร่วมกันต่างหากที่เป็นแรงดึงดูดให้ผู้คนนับพันยอมมารวมตัวออกแรงและเริ่มตั้งถิ่นฐานร่วมกันจนกลายมาเป็นเมืองในเวลาต่อมาแม้ปัจจุบันนักวิชาการจะยังคงถกเถียงและหาข้อสรุปในเรื่องนี้แต่เกอร์เบกลีเทเพได้พิสูจน์ให้เราเห็นสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจนครับความเชื่อไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังมีอารยธรรมแต่มันอาจเป็นจุดชนวนแรกที่จุดประกายให้เกิดอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมาบนโลกและเมื่อเมืองยุคแรกเริ่มถือกำเนิดขึ้นอย่างจริงจังโฉมหน้าของความเชื่อก็เปลี่ยนไปอีกครั้งจากวิญญาณที่สถิตอยู่ในธรรมชาติสถาปนาขึ้นสู่เหล่าเทพเจ้าทรงอำนาจผู้ปกครองจักรวาลและชะตากรรมของมนุษย์เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนโฉมหน้าโลกของมนุษย์ถูกเขียนขึ้นใหม่อีกครั้งหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆได้เติบโตขยายตัวกลายเป็นเมืองและเมืองก็ขยับขยายกลายเป็นอารยธรรมและอาณาจักรและเมื่อผู้คนจำนวนนับแสนต้องมาอาศัยอยู่รวมกันระเบียบความเชื่อของมนุษย์ก็เริ่มซับซ้อนขึ้นตามไปด้วยลองจินตนาการดูครับว่าหากคุณคือชาวนาในดินแดนเมโสโปเตเมียหากปีนี้ท้องฟ้าปราณีฝนตกตามฤดูกาลคุณและครอบครัวจะมีกินมีใช้ไปตลอดทั้งปีแต่หากปีไหนสายฝนไม่มาเยือนแผ่นดินแห้งขอดทั้งเมืองก็พร้อมจะอดตายทันที
สำหรับผู้คนในยุคนั้นธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่สิ่งแวดล้อมแต่มันคือผู้กุมชะตาชีวิตและเมื่อธรรมชาติกุมอำนาจเหนือความตายมนุษย์จึงเริ่มจินตนาการว่าเบื้องหลังพลังอันยิ่งใหญ่แต่ละอย่างย่อมต้องมีผู้กุมแท้และบังเหียนสถิตอยู่ท้องฟ้ามีเทพแห่งท้องฟ้าสายน้ำมีเทพแห่งแม่น้ำแสงสว่างมีเทพแห่งดวงอาทิตย์แม้กระทั่งความคมของคมหอกก็มีเทพแห่งสงครามคอยบงการบางทีสิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นก่อนอาจไม่ใช่เทพเจ้าแต่คือความเชื่อร่วมความเชื่อที่ทำให้คนแปลกหน้านับพันยอมร่วมมือกันและสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวพวกเขาเองและเมื่อหมู่บ้านเติบโตเป็นเมืองเติบโตเป็นอาณาจักรความเชื่อก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตามเมื่อสังคมซับซ้อนขึ้นความเชื่อเรื่องวิญญาณธรรมชาติก็ค่อยๆถูกจัดระเบียบใหม่กลายเป็นเทพเจ้าผู้มีอำนาจมีชื่อมีหน้าที่และมีสถานะเหนือธรรมชาติอย่างชัดเจนแต่เรื่องที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นคือเมื่อเวลาผ่านไปหลายอารยธรรมที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกกลับสร้างเทพเจ้าที่มีบทบาทคล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่แทบไม่เคยพบกันเลยนี่คือเรื่องบังเอิญหรือมนุษย์ทุกมุมโลกกำลังพยายามตอบคำถามเดียวกันอยู่กันแน่ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางย้อนเวลากลับไปกับ Just Law เพื่อค้นหาว่าความเชื่อของมนุษย์ได้หล่อหลอมรากฐานโลกใบนี้ขึ้นมาอย่างไรฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Just Law ไว้ด้วยนะครับเพราะในตอนต่อไปเราจะออกเดินทางข้ามอารยธรรมตั้งแต่เมโสโปเตเมียอียิปต์อินเดียจีนกรีกไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อแกะรอยและค้นหาคำตอบว่าทำไมเทพเจ้าทั่วโลกถึงมีหน้าที่คล้ายกันอย่างน่าประหลาดแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ